บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับทุกคนผมชื่อรานาอิฟติคารอาลี Professional Internet Marketer คุณต้องการสร้างรายได้แบบออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตไหมครับจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณใช้เวลาเพียงวันละ10 ถึง 15 นาทีต่อวันอยู่ที่บ้านโดยไม่ออกไปไหนเลยแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถทำเงินได้แล้วครับถึงคุณมีความรู้ด้านออนไลน์ก็สามารถทำได้เลยเพียงคุณใช้เวลาวันละ30 นาทีในการทำงานคุณได้รับเงิน50 บาทถึง 1,000 บาทดีกว่าไหมครับไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เพียงคุณมีแค่คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์คุณก็สามารถทำงานได้แล้วสนใจอยากมีรายได้แบบนี้ดูคลิปนี้จบให้ท่านฝากชื่อและอีเมลไว้กดติดตามผมไว้ดูคลิปวิดีโอถึกไปในการทำเงินออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้เจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ